PhD So ตอนนี้เราอยู่ Chelsea Market eating Asian goods what's that Don't do it Hansen First meal and white เมื่อคืนนอนแค่3 ชั่วโมงบนเครื่อง คนนี้แทบไม่ได้นอน ใช่ Red Eye Flight but yeah อันนี้คือโรงแรมอะไรอ่ะ Dream my PhD ไม่ใช่ Dream Downtown by Hyatt It's not by PhD but PhD คืออะไร It's a nightclub upstairs มีแต่รีวิวบอกว่าที่นี่คือไม่เก็บเสียงแต่ตอนกลางคืนไนท์คลับจะดังมาก and it goes like รีวิวบอกว่ามันดังมากจนแบบนอนไม่ได้ก็คือแบบโลเคชั่นมันก็โอเคมันดูเซฟดูดีทุกคนว้าว Welcome to New York Welcome to New York ตึงตึงตึงหรือว่าคุณปุ๋ยจะจอดไหมแล้วโดนปล้นดูท่าเดินน่ารอบมากเบียร์นี่เดียวดอBut now in New York วันนี้เราจะไปไหนกันครับ วันนี้เรากำลังจะไปถ่าย pre-wedding photo shoot 8:30 นัด 8:30 ได้อะไรบ้างครับ มีดอกไม้ค่ะแฟนซื้อดอกไม้ให้ ว้าว เดี๋ยวมันโต นึกว่าต้องซื้อเองซะแล้วเมื่อวานตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ Central Park สวยมาก เพราะว่า yes signature ถ่ายเสร็จแล้วครับ โอ้ยังกินสกโมกสวัสดีคือซับเวย์ Finally so yesterday was like เหนื่อยมาก so what happened yesterday what happened on the plane คือข้างเราอ่ะมันมีผู้ชายคนหนึ่งเป็นคุณลุงคนหนึ่งฝรั่งผมทองตาฟ้าเอะไรง่ายๆแต่ว่าเขาผมเขาแล้วเขานั่งอยู่ข้างเราเราก็เข้าไปนั่งข้างในเขาใช่ไหมเขานั่ง aisle seat วิเข้าไปนั่งข้างในฝั่งตรงข้ามมีคุณป้ายคนนั่งอยู่ใช่ไหม then what happened มีคนแปลกเดินเข้ามา มาour row แล้วเขาคิดพูดว่า 28B ซึ่งซิดนั่งคนนี้ซิดเขาแล้วก็แบบฮะอะไรนะ แม่บุ้ย react เร็วไปแบบwhat then พี่ก็แบบแล้วก็บอกว่า you react เร็วไปสรุป he นั่ง another row but it's 28 as well ฝั่งขวาข้าง ฝั่ง ๆ ขวา คุณป้า throughout the flight ชีก็เริ่มแบบเหมือน pester her or harass มั้ง then ชีก็มาย้ายที่กับ the ผัว which is uncle สุดท้ายเด็กก็แบบไม่ได้ทะเลาะ ตอนที่เขาปิดไฟแล้วอ่ะแบบยิน ใช่ อะไร ใช่ then เริ่มมีแบบ เริ่มมีเสียง promotion then แต่คนแปลกก็คิดพูดดังกับ the uncle ถามว่าแบบ โอ้ยจริงไหม you got problem
the uncle คิดบอกว่า no we don't have a problem the คุณป้าก็หันไปบอกว่า I'm sorry we do not have any problem with you but he ก็ไม่ยอม then the flight attendant ก็เดินผ่าน check the snacks then the คนแปลกก็แบบ I don't want it you ask him uncle ก็บอกไม่เอา then the flight attendant ก็บอกว่า just asking if you want snacks if you don't want it it's fine she ก็เดินไปเดินต่อแล้วชีเดินกลับมาก็ถาม everything okay ไหม I think uncle บอกว่า the guy ดูแบบ keep กวน him so if they แบบดูmusical chair keep switch ไป switch มาเหมือน the guy จะนั่งพิชัยไปwhat the fuck นี่ก็แบบเริ่มหายเลยแล้วบอกว่าแบบอะไรวะชิบหายแล้วแม่งจะย้ายมานี่บอกว่า สรุป ฉันก็เลยบอกว่าถ้าเขาย้ายมาเราแกล้งหลับเลยนะ ใช่ ตอนที่แบบเครื่องบินลงจอดปุ๊บฉันได้ยินเสียงประกาศ28 Echo อะไรแบบอุ้ยเดี๋ยวแบบ28ปีเขาเรียกเดอะไกด์เลยอันนี้ก็แบบง่วงเงียแบบง่วงอยู่ ใช่ หลับอยู่ ไม่ได้นอน ใช่นี่ก็บอกว่าเขาเรียกเดอะไกด์แล้วทีก็ไม่ลุกแล้วทุกคนอ่ะแบบฝั่งเดอะไอโอหมดเลยทุกคนแบบยืนแบบรีบยืนใช่ไหมมันเดอะไกด์ยังไม่ยืนแล้วเหมือนทีอ่ะยืนเขานั่งคุยกับผู้หญิงข้างๆเขาอยู่แล้วก็คุยเสร็จแล้วก็แบบ passenger in 28 Echo please come up front อะไรอย่างเงี้ย please come with us ได้เสร็จแล้วปุ๊บพี่ก็ยังไม่ move จนแบบทุกคนก็เปิดทางให้แล้วเดอะการ์ดของสายการบินน่ะก็เดินขึ้นมาตัวใหญ่ๆแล้วก็เดินมาแบบ please come with me sir อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็แบบ โอแมนได้ยินเขาว่าโอแมนคือกลัวมากเพราะมันคือแบบแถวข้างๆเลยแล้วเครื่องบินมันเป็นแบบ domestic เครื่องบินแบบมันเล็กมากคือเสียงเครื่องมันดังเพราะเนี่ยพยายามเสือกแล้วพยายามเสือกเต็มที่นี่ก็แบบพยายามแบบแล้วก็เอียงหูอีนี่หันไปมองแต่ไอ้หันไปมันจะหันไปมองทำไม culture SG ก็ฟังแค่หูไม่ได้โหSpongeBob, big guy, pencil. SpongeBob, big guy, pencil kid. So we are going to have lunch with Mr. Raymond. Gonna have the Italian. Mr. Raymond, hello. Good to see you here. Good to see you. Good to see you. Taxi. Let's go. Handsome boyfriend, fiance. ไอ้ดัมโบตากล้องครับ Caught off guard. Picking the nose and eat. Gossip Girl. Oh yeah. มีเล่าเมื่อกี้ตอนถ่ายรูปให้ไอเดนมีแมสคอตเดินมา เมื่อกี้คือยายนี่มันยืนหันหลังอยู่ใช่ไหมแล้วฉันก็คือเห็นแหละว่าข้างหลังมีมาสคอตประมาณแบบ 3-4 คนแล้วเสร็จแล้วปุ๊บฉันอะยืนถือกล้องอยู่ถ่ายให้นั่งอยู่ดีๆมีมาสคอตเดินมาจะมาจับมือจะมาถ่ายรูปด้วยแล้วแม่งยิ้มให้เขายิ้มแล้วก็แบบมึงไม่รู้เหรออันนี้ยิ้มดิก็บอกว่า no นี่อันนี้ตื่นเต้นอยู่ก็แบบ
ขอลองแค่แบบจับมือคือเขายืนข้างมือแล้วกูกดแค่ทีเดียวอ่ะ คือกูเสียตังค์เลย You don't even know this trick like Golden Retriever ครับ Spicy jambalaya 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 อันนี้อยู่ JFK Airport ครับ JFK Airport situation เป็นแบบนี้